ทุกคนขาเสียงมันจะดังหน่อยนะคะคืออันนี้มันเป็นตอนฝนตกนะคะมันเลยเสียงดังแต่โดดอู้จะน้ำนี่คือการบินไปหาน้ำไปอู้บินเอาหาอะไรมาอุดชิบน้ำมันจะได้ชิบลงมาตรงดินนี้นะคะปัดขึ้นไม่ได้บินโอเครอดอยู่ทุกคนคงไม่ได้ยินเสียงเราหรอกเนาะเพราะมันดังปกติถ้าเรากระโดดจริงๆนะนี่มหาสมุทรหนีทำไมเดี๋ยวเราจะเอาเป็นธนูนะคะเอางั้นเราเอาอันนี้เก็บอันนี้